ลิปนี้นะพี่จะพาน้องๆมาดูวินาทีที่นกเจาะไข่ออกมานะคะมันเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะมาเริ่มจากนี้นะคะนี่คือพ่อแม่นกนะนกคู่นี้ของพี่เป็นนกรุ่นนะอย่างตัวเมียเนี่ยเพิ่งอายุ6 เดือนกว่าๆเองพี่เห็นเขาเริ่มจับคู่พี่เอาเขามาจับคู่ไงเหมือนแบบให้เขามาใส่กรงแยกไว้ใช่ไหมแล้วก็เขาก็เริ่มจู้จี้กันไปปกติเลยแต่ว่าพี่ก็ไม่คิดว่าเขาจะออกไข่ไวนะจนพี่เห็นไข่ใบแรกเขาเนี่ยค่ะวันที่9นะคะกำหนดของเขาถ้าพี่นับมา18วันมันก็จะประมาณวันที่26ใช่ไหมก่อนหน้านี้ช่วงผ่านมา18วันเนี่ยเขาก็ไข่ออกมาเรื่อยๆเลยเขาไข่คอกแรกของเขานะ7 ฟองคือพี่ก็ไม่ได้คาดหวังนะเพราะว่าด้วยความที่เห็นเขายังเด็กอยู่แต่ช่วงนี้พี่ก็บำรุงเขาปกติเลยคือเสริมข้าวโพดสดขนมปังกะเพราไข่ต้มทุกอย่างเลยเพราะว่าเห็นเขาเป็นนกเด็กกลัวว่าลูกเขาจะไม่แข็งแรงพี่ก็รอลุ้นว่าไข่เขาจะมีเชื้อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ก็ยังไม่กล้าไปเอาไข่เขาออกมาส่องนะเพราะเห็นเขาเป็นคอกแรกไงจนพี่นับไป18วันมันต้องวันที่26มันก็ยังไม่เห็นลูกมันใช่ไหมและพอวันนี้นะวันที่27วันที่19ของไข่ใบแรกใช่ไหมพี่เห็นอะไรน้องๆมาดูนะโอ้ Amazing
แต่พี่ก็เชื่อเลยนะว่าภาพเนี้ยเป็นภาพนาทีชีวิตของลูกนกตัวน้อยๆตัวหนึ่งนะถ้าคนรักนกเลี้ยงนกนะเห็นภาพแบบเนี้ยจะต้องแบบดีใจทุกคนพี่เชื่อได้เพราะว่ามันเป็นลูกนกที่เราแบบอยากเห็นมันนะเนอะแล้วอีกหน่อยเราก็คอยมารอลุ้นสีของมันว่ามันโตมาจะเป็นสีเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ใช่ไหมนี่พี่ก็จะรอดูต่อไปว่าเขาจะฟักออกมาเป็นตัวกี่ตัวสำหรับคอกใหม่คอกนี้ช่วงนี้เราก็บำรุงมันเลยค่ะช่วงที่เขาวางไข่ฟักไข่เลี้ยงลูกอ่อนอันนี้เดี๋ยวตัวพ่อเขาก็จะทำหน้าที่เอาอาหารไปป้อนตัวแม่เขานะคะช่วงนี้ยังไงคลิปนี้หวังว่าน้องๆจะชอบนะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ไปทำคลิปใหม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ